안녕하세요. 반갑습니다. สวัสดีครับยินดีที่ได้พบกันนะครับ 저는 저는 예일교회 배장현 목사라고 합니다. ชื่อเสียพิบาลเพชังฮยอนนะครับจากคริสตจักรเยอิลนะครับ 어, 참 부족한 사람인데 하나님 은혜로 오늘 또 우리 방콕 예원교회 예배를 함께 섬길 수 있게 됨이 너무나도 감사를 드립니다. เราเป็นคนที่ขัดสนมากนะครับแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้มายืนอยู่บนธรรมาสน์ของคริสตจักรเยาวรกรุงเทพแห่งนี้ 그 겸손한 척 하는 이야기가 아니라 진짜 부족해요. 그래서 하나님의 은혜가 저에게 있어서도 너무나도 필요한 이 시간이기도 합니다. สำหรับอาจารย์ไม่ได้ว่าทำตัวเหมือนถ่อมนะครับแต่ว่าขัดสนจริงๆแล้วก็เป็นคนที่จำเป็นพระคุณของพระเจ้าจริงๆนะครับ 예배하는 이 시간 저와 또 우리 방콕예원교회 모든 성도님들 또 온라인으로도 이렇게 함께 하시는 분들이 있는 것 같아요. 모든 분들에게 하나님 부어주시는 정말 충만한 은혜가 임하기를 소망합니다. คาดหวังนะครับที่พระคุณพระคุณที่มาจากพระเจ้าจะเต็มล้นในเราที่นมัสการอยู่ที่นี่เราที่นมัสการอยู่ทางออนไลน์แล้วก็ส่วนตัวอาจารย์เองก็เช่นกันนะครับ 옆자리에 이렇게 함께 예배하는 분들에게 같이 이렇게 한번 인사해 보셨으면 해요. ขอให้เราทักทายคนข้างๆของเราครับ 내 능력이 아닌 성령의 충만함을 받읍시다. ขอให้รับการเต็มล้นโดย 옆에 분들에게 한번 인사해 보실까요? 이렇게. อาเมน 다시 한번 고백하기를 원해요. 성령의 충만함 속에 있는 우리가 증인입니다. และขอให้เราทักทายคนข้างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราที่อยู่ในการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์คือพยาน 저는 오늘 말씀을 이렇게 준비하면서 증인이라는 단어를 조금 계속 묵상했어요. ในการเทศนาในวันนี้นะครับอาจารย์ก็ได้ยึดไข้ควรคำหนึ่งถึงคำว่าพยานครับ 하나님이 우리를 증인으로 세우셨다라고 성경은 말씀해요. พระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนครับว่าพระเจ้าทรงให้เรานั้นเป็นพยาน 데오빌로라는 제자에게 중요한 전도자 누가가 두 가지의 편지를 기록했어요. เหมือนกับที่ลูกานะครับได้จดบันทึกพระธรรม2 เล่มหรือจดหมาย2 เล่มให้กับสาวกเทโอฟิลัส 첫 번째는 누가복음이고요. อย่างแรกก็คือพระธรรมลูกานะครับ 두 번째는 사도행전입니다. อย่างที่สองคือพระธรรมกิจการครับ 그런데 그 누가복음의 마무리와 사도행전의 처음 시작을 연결하는 하나의 단어가 증인이에요. แล้วคำหนึ่งคำที่เชื่อมระหว่างพระธรรมลูกากับพระธรรมกิจการนั้นคือคำว่าพยานครับ 사도행전 1장 우리가 너무 잘 알고 있는 사도행전 1장 1절부터 2절의 말씀을 보면요. ถ้าเราดูในพระธรรมกิจการบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 2นะครับที่เราเป็นเพราะวจนะที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนี่ย 데오빌로여 내가 먼저 쓴 글에는 무릇 예수께서 행하시며 가르치시기를 시작하신부터라고 누가가 이야기해요. ลูกาเริ่มต้นโดยพูดว่าท่านเทโอฟิลัสในหนังสือฉบับแรกนั้นข้าพเจ้าได้กล่าวถึงทุกสิ่งที่พระเยซูทรง 먼저 쓴 글이라는 건 앞에 누가복음을 이야기하는 거죠. หนังสือฉบับแรกนั้นบ่งบอกถึงพระธรรมลูกาที่เขียนไว้ก่อนหน้านั้นนะครับ 그 누가복음의 내용이 무엇이냐면 예수님이 행하시고 가르치신 모든 일들을 기록했대요. แล้วเรื่องราวของพระธรรมลูกานั้นคือเรื่องราวทั้งหมดที่พระเยซูคริสต์ทรงทำและทรงสั่งสอนไว้ 예수 그리스도께서 하신 일을 기록했다는 거죠. นั่นหมายความว่าเขาจดบันทึกถึงการงานที่พระคริสต์ทรงทำไว้ 그리고 3절에는요. 그가 고난받으신 후에 또한 그들에게 확실한 많은 증거로 친히 살아계심을 나타내셨대요. แล้วในบทที่ 1 ข้อ 3ครับเมื่อพระองค์ทรงทนทุกข์ทรมานแล้วพระองค์ทรงสำแดงพระองค์กับพวกเขาด้วยหลักฐานหลายอย่างพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ 십자가에서 예수님이 죽으시며 당하신 그 모든 고난을 예수님이 증거로 보여주시면서 살아나시기까지 했어요. นั่นหมายความว่าพระองค์ทรงทนทุกสิ่งทุกอย่างบนไม้กางเขนและพระองค์ทรงพระชนอยู่เพื่อให้เป็นหลักฐานเพื่อพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจน 예수 그리스도의 일이 무엇이냐라고 했을 때 십자가에서 죽으시고 다시 3일 만에 부활하신 것
이게 예수 그리스도의 일이라는 거죠. ถ้าเราถามถึงว่าอะไรคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำเอาไว้นั่นคือการที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายหลังจากนั้นในวันที่สาม 그리고 그 예수 그리스도의 일이 곧 뭐라는 거예요? 증거라는 거예요. และการงานของพระคริสต์นั้นคือการที่พระองค์ทรงเป็นหลักฐานครับ 그 증거로 뭘 보여주고 알려주고 계시냐면요. และโดย 하나님 나라의 일을 알려주고 계신데요. พระองค์ทรงสำแดงอะไรให้เราได้เห็นครับคือการงานของอาณาจักรของพระเจ้าครับ 하나님 나라를 이루는 가장 선명하고 확실한 증거가 곧 예수 그리스도라는 거예요. หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่บ่งบอกถึงการงานของแผ่นดินของพระเจ้านั้นคือการงานที่พระเยซูคริสต์ทรงทำไว้ครับ 자, 그렇게 누가복음에 대한 설명을 지금 하고 있는 거죠. แล้วพระธรรมกิจกรรมกำลังอธิบายถึงการงานที่เกิดขึ้นในพระธรรมลูกาครับ 그리고 이제 사도행전의 영역으로 넘어와서 예수님이 제자들에게 하신 말씀을 또 전하고 있어요. แล้วพอเข้าถึงเนื้อหาในพระธรรมกิจการก็กำลังพูดถึงสิ่งที่พระเยซูทรงตรัสไว้กับเหล่าสาวกครับ 너무나도 유명한 말씀이죠. เป็นพระวจนะที่โด่งดังมาก 사도행전 1장 8절이에요. บทที่1ข้อ8ครับ 오직 성령이 너희에게 임하시면 แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน 그러면 그 성령 때문에 권능을 받게 될 거래요. 우리가. เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเราจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพ 그리고 나면요. และหลังจากนั้น 땅 끝까지 증인이 될 거래요. เราจะเป็นพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 증인이라는 단어가 예수님 입에서 또 나오고 있는 คำ 거죠. ว่าพยานออกมาจากปากของพระเยซูคริสต์อีกครั้งหนึ่งครับ 누가복음 24장 48절에 보면요. ทุกท่านครับถ้าเราดูในพระธรรมลูกาบทที่ 24 ข้อ 48 นะครับ 예수님의 마지막 부활 메시지 중에 하나인데요. นี่เป็นหนึ่งในเมสเสจหลังจากเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์นะครับ 거기서도 똑같은 이야기를 예수님이 직접 하세요. พระองค์ก็พูดด้วยตัวพระองค์เองในเนื้อหาที่เหมือนกันอีกครั้งหนึ่งครับ 예수님이 그리스도로서 고난받고 십자가에서 죽으실 거야. ว่าพระเยซูคริสต์ทรงตึงบนไม้กางเขนทนทุกข์และสิ้นพระชนม์และเป็นขึ้นมาจากความตาย 그리고 3일 만에 살아날 และ 거야. หลังจากนั้นพระองค์จะทรงเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่ 3 이 예수 그리스도를 믿으면 누구나 구원받을 거야. และเมื่อเชื่อในพระเยซูคริสต์นี้ใครก็ตามก็จะได้รับความรอด 이게 성경의 약속이야. นี่คือพระสัญญาที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์ 그리고 누가복음 24장 48절에 예수님의 말씀이요. 너희는 이 모든 일의 증인이라라고 แล้ว 말씀하세요. ในลูกาบทที่ 24 ข้อ 48 ครับพวกท่านเองก็เป็นพยานถึงสิ่งเหล่านี้ 자, 증인이라는 단어, 증거라는 단어들이 이렇게 나오고 있는데요. ทุกท่านครับมันมีคำว่าพยานและมีคำว่าหลักฐานถูกไหมครับ 사실 증거나 증인이라는 말들은 법정 용어예요. จริงๆคำว่าพยานหรือคำว่าหลักฐานนะครับมันคือคำในด้านของกฎหมายครับ 제가 이제 저희 한국 사전에서는 증거와 증인이라는 단어를 이렇게 표현하고 있어요. ในพจนานุกรมเกาหลีนะครับอธิบายถึงคำว่าหลักฐานและพยานแบบนี้ครับ 증거라는 건 재판에서 사실관계를 입증하거나 확증하기 위해 사용되는 자료래요. สิ่งที่เรียกว่าหลักฐานนั้นคือเอกสารหรือข้อมูลที่ใช้ในการยืนยันความเป็นจริงต่อหน้าศาล 그러면 증인은 แต่ 무엇입니까? พยานคืออะไรครับ 재판에서 소송 당사자가 아니면서 자기가 경험한 사실을 진술하는 사람이래요. พยานคือต่อหน้าศาลเขาไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกฟ้องหรือเป็นคนฟ้อง แต่เขามีประสบการณ์กับความจริงนั้น และสามารถพูดถึงความจริงนั้นให้ฟังได้นั่นคือพยานครับ 재판에서 사용되는 단어예요. เป็นศัพท์ที่ถูกใช้ต่อหน้าศาลครับ 그런데 이 과정에 증인으로 서는 데 있어서 굉장히 중요한 조건이 하나가 있어요. ทุกท่านครับแต่การที่เราจะยืนเป็นพยานได้มันมีเงื่อนไขที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งครับ 그런데 되게 단순한 แต่ 조건이기도 ว่า 해요. เป็นเงื่อนไขที่เรียบง่ายมากครับ 자기가 경험한 사실을 진술하는 사람이 증인이래요. คนที่พูดถึงสิ่งที่เขามีประสบการณ์มานั่นแหละครับพยาน 여기에는요 학벌이나 재력, 선행을 하고 인간성 그런 조건들이 전혀 들어가 있지 않아요. เงื่อนไขของการเป็นพยานไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเรียนเศรษฐกิจหรือการทำดีหรือความเป็นมนุษย์ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ครับ 오직 딱 하나예요. แค่อย่างเดียวเท่านั้นครับ 증거를 가지고 있는지. ว่ามีหลักฐานไหม
아니면 이 사건을 직접 หรือ 목격했는지 เคยพบกับสถานการณ์นี้ด้วยตัวเขาเองไหม 증인의 조건은 그 하나예요. นั่นคือเงื่อนไขของการเป็นพยานครับ 내가 엄청 대단한 대학교를 나오고 박사 학위가 있고 중요하지 않아요. มันไม่ได้สำคัญครับว่าเรานั้นจบดีกรีด็อกเตอร์ไหมหรือว่าเรานั้นมีเงินมากมาย 내가 수천억의 재산을 가지고 있고 좋은 집에 사는 거 중요하지 않아요. เราต้องเป็นเศรษฐีหรือมีบ้านที่สวยหรูมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขครับ 내가 참 착한 마음으로 주변 사람들을 많이 도우면서 사는 거 การ 필요 ใช้ชี 없어요. วิตเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อื่นไม่เกี่ยวครับ 반대로 뭐 공부도 제대로 못했고 주변 사람들에게 인정도 잘 못 받고 아무것도 가진 것 없는 것 같은 세상에서 말하는 실패한 사람의 인생일지라도요. แต่กลับกันครับถึงแม้ว่าจะเป็นชีวิตที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยขัดสนและดูเหมือนเป็นผู้ที่พ่ายแพ้ 이 사건을 목격하거나 경험한 사람이라면 그 사람은 증인으로 서야 돼요. แต่ถ้ามีประสบการณ์กับเหตุการณ์นั้นที่เกิดขึ้นเขาจะเป็นพยานครับ 증인이라는 단어가 품고 있는 의미는 그거예요. นี่คือความหมายของคำว่าพยานครับ 하나님이 우리에게 원하시는 것 딱 이거 하나래요. สิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการกับเราคือสิ่งนี้สิ่งเดียวครับ 증인이 되는 것. คือการเป็นพยาน 근데 우리는 자꾸 착각하면서 살아요. แต่เราชอบคิดไปเองครับ 증인이 돼야 된다고? ว่าเฮ้ยเราต้องเป็นพยาน 그럼 내가 뭐가 필요하지? งั้นเราจำเป็นต้องมีอะไรบ้าง 마치 다른 조건이 꼭 더 필요한 것처럼 우리가 착각하고 살아요. เราชอบคิดไปเองโดยที่คิดว่ามันต้องมีเงื่อนไขอื่นมากกว่านี้ 나는 증인이 될 수 없는 것 같은데요. แล้วรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่สามารถที่จะเป็นพยานได้นะ 나는 증인이 될 자격이 없는 것 ผมไม่มีคุ 같은데요. ณสมบัติที่จะเป็นพยานนะครับ 무슨 조건으로 무슨 이유로요? แล้วเหตุผลอะไรครับ อะไรคือเงื่อนไข 경험하신 게 있으면 돼요. แค่เรามีประสบการณ์ก็พอครับ 뭘 경험하셨습니까? แล้วทุกท่านมีประสบการณ์กับอะไรครับ 예수 그리스도께서 십자가에서 나의 죄를 위해서 죽으시고 부활하시며 구원하셨어요. ว่าพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเป็นขึ้นมาจากความตายเพื่อให้เรานั้นมีความรอดได้รับความรอด 여러분들 그 하나님의 은혜를 경험하셨나요? ทุกท่านครับทุกท่านมีประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าในเรื่องนี้ไหมครับ 그렇다면 여러분들은 증인의 자격을 이미 가지신 거예요. ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วทุกท่านมีสิทธิ์ที่จะเป็นพยานแล้วครับ 이 하나님의 은혜를 경험하지 않았다면요. ถ้าเราไม่ได้มีประสบการณ์กับพระคุณของพระเจ้าในเรื่องนี้นะครับ 그 사람은 증인이 될 수 없어요. คนคนนั้นจะไม่สามารถเป็นพยานได้ครับ 또 다른 한 측면으로는요. และถ้าเราดูในอีกมุมหนึ่งนะครับ 아까 증인에 대한 설명에서 그런 표현이 있어요. เมื่อกี้ที่อธิบายไปถึงเรื่องของพยานเนี่ยมันมีคำพูดแบบนี้อยู่ครับ 재판에서 소송 당사자가 아니면서라고 돼 있어요. ว่าไม่ใช่ผู้ที่ถูกฟ้องต่อหน้าศาล 그 말은 이 사건의 주인이 아니라는 거죠. นั่นหมายความว่าไม่ได้เป็นเจ้าของเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น 이 사건의 주인공이 아니에요. ไม่ได้เป็นตัวหลักในคดีนี้ครับ 증인은 이 사건에 대한 아무런 책임이 없어요. พยานไม่มีความรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นต่อคดีนี้เลยครับ 재판에서의 모든 책임은 누가 지죠? ในศาลทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในศาลนั้นใครเป็นคนรับผิดชอบครับ 그 재판의 당사자가 되는 피고 원고들이 지는 거예요. คือผู้ที่ฟ้องและผู้ที่ถูกฟ้องครับ 증인은 그저 뭐 해요? พยานทำอะไรครับ 와서 증언하는 게 다예요. แค่ออกมาพูดแค่นั้นเองครับ 그 증언을 조금 거짓말로 하면 책임을 져야겠지만요. แน่นอนครับว่าถ้าพูดในสิ่งที่เป็นเท็จก็ต้องมีความรับผิดชอบในส่วนนี้ 그게 아닌 증인은 사실 아무것도 책임지지 않아요. แต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นนะครับพยานไม่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบสิ่งใดๆ 단지 증언하면 돼요. เพียงแค่พูดในสิ่งที่เขาเห็น 자, 우리에게 주신 이 하나님 일에 있어서 งั้นในการงานของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเรานี้ 우리는 주인이 아니에요. เราไม่ได้เป็นเจ้าของครับ 우리가 책임지지 않아요. เราไม่ต้องรับผิดชอบครับ 누가 주인이시죠? เพราะใครเป็นเจ้าของครับ 하나님이 พ 주인이세요. ระเจ้าทรงเป็นเจ้าของ 누가 책임지시죠? แล้วใครเป็นคนรับผิดชอบครับ 예수 그리스도께서 พระเย 책임지셔요. ซูคริสต์เป็นผู้ที่รับผิดชอบครับ 우리를 증인으로 하나님이 세우셨습니다라는 그 첫 번째 말의 의미는 이 모든 의미를 담고 있어요. เพราะฉะนั้นคำว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งให้เราเป็นพยานมันมีความหมายทั้งหมดนี้ครอบคลุมอยู่ด้วย 자, 그러면 구체적으로 이 증인으로 내가 어떻게 하면
설 수 있겠습니까? 증인의 조건을 생각해 보면요. งั้นถ้าเรามาดูถึงเงื่อนไขของการเป็นพยานว่า เราจะทำยังไงเพื่อที่จะยืนหยัดขึ้นเป็นพยานจริง 아까도 말씀드렸죠. ๆเหมือนกับที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ 경험하거나 목격하면 돼요. แค่มีประสบการณ์หรือได้เห็นก็พอครับ 증거가 되는 그 상황을 보면 돼요. ให้แค่เห็นเหตุการณ์ที่เป็นหลักฐาน 그렇다면 우리가 지금 봐야 되는 경험해야 되는 목격해야 되는 증거가 무엇이죠? ถ้าเป็นแบบนั้นหลักฐานที่เราจำเป็นที่ต้องมองเห็นต้องมีประสบการณ์นั่นคืออะไรครับ 아까 사도행전 1장 3절에 누가는 뭐라고 이야기해요? 예수 그리스도가 증거다라고 ใน 이야기해요. กิจการบทที่1ข้อ3นะครับลูกาบอกว่าอะไรบอกว่าพระเยซูทรงสำแดงพระองค์กับพวกเขาด้วยหลักฐานหลายอย่างพิสูจน์ว่าพระองค์ทรงพระชนอยู่ 죄로 인해서 죽을 수밖에 없던 우리의 모든 죄의 값을 예수님이 십자가에서 다 치르셨어요. พระเยซูคริสต์ทรงรับความบาปของเราทั้งหมดและทรงอภัยโทษบาปทั้งหมดบนไม้กางเขนของพระองค์ 죄로 인해서 하나님 앞에 닿을 수 없었던 우리가 그 예수 그리스도의 십자가의 고난과 보혈의 능력으로 이제는 하나님 앞에 설 수 있는 자격을 얻게 เรา 됐어요. ที่ไม่สามารถที่จะไปยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้แต่โดยผ่านโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์นั้น เราได้รับสิทธิ์และได้รับคุณสมบัติที่สามารถไปยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้ 죄로 뒤덮인 우리를 เราที่เต็มไปด้วยความบาป 예수님의 보혈로 완전히 씻으셔서 하나님 앞에 설 수 있게 하신 พ 거예요. ระองค์ทรงใช้โลหิตของพระองค์ล้างเราให้เราสามารถยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าได้ 거기에 그치지 않고 3일 만에 부활하셨어요. แล้วไม่ได้จบเพียงแค่นั้นครับพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายหลังจากนั้นในวันที่3 죽음의 권세를 ทรง 이기셨어요. ทำลายเอาชนะอำนาจของความตาย 이 죽음은 어디에서 และ 시작되었죠? ความตายนี้เริ่มต้นจากอะไรครับ 죄에서 เริ่ 시작됐어요. มต้นจากความบาป 죄의 결과물이었어요. นั่นคือผลลัพธ์ของความบาป 그런데 그 결과물까지도 예수님이 꺾으시고 이겨내시고 승리하신 แต่ 거예요. แม้กระทั่งผลลัพธ์ของความบาปนั้นพระเยซูคริสต์ก็ทรงมีชัยชนะเหนือผลลัพธ์นั้นเช่นกัน 우리를 붙잡고 있던 사단의 권세까지도 완전히 깨뜨리셨어요. ทำลายแม้กระทั่งอำนาจของมารที่ยึดจับเราไว้ 이 예수를 믿기만 하면 และเพียงแค่เชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้นี้ 누구든지 하나님의 자녀가 되게 ไม่ 하신대요. ว่าจะเป็นใครก็จะได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า 성경의 가장 유명한 말씀이죠. นี่คือพระวจนะที่โด่งดังมากในพระคัมภีร์ถูกไหมครับ 요한복음 3장 ใน 16절이요. ยอห์นบทที่3ข้อ16 하나님이 세상을 이처럼 사랑하신대요. พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ 그래서 독생자 하나뿐인 아들 예수 그리스도를 보내셨대요. พระองค์จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ 그 보내신 이유는요. และเหตุผลที่พระองค์ทรงประทานมาให้นะครับ 이 예수를 믿고 누구든지 멸망하지 않고 영원한 생명을 얻게 하기 위해서래요. เพื่อใครก็ตามที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ครับ 십자가와 부활로 우리의 구원을 완벽하게 완성하셨어요. โดยไม้กางเขนและการเป็นขึ้นมาจากความตาย พระองค์ทรงมอบความรอดอันสมบูรณ์แบบให้กับเรา 누가요? ใครครับ 예수님이요. พระเยซูครับ 예수님이 그리스도로서 완벽하게 모든 구원의 사역들을 이루셨어요. พระเยซูทรงทำหน้าที่ของพระคริสต์และทำให้ความรอดนั้นสมบูรณ์แบบและมอบสิ่งนี้ให้กับเรา 이 예수님이 바로 하나님 일의 증거예요. และพระองค์ทรงเป็นหลักฐานของการงานของพระเจ้าครับ 하나님 나라의 증거예요. และพระองค์ทรงเป็นหลักฐานถึงการงานของแผ่นดินของพระเจ้าครับ 이 증거 되신 예수님으로 구원받은 사람이라면 누구나 증인될 자격이 있는 거죠. นั่นเป็นเหตุผลที่ไม่ว่าใครก็ตามที่ได้รับความรอดโดยผ่านหลักฐานขององค์พระเยซูคริสต์ใครก็ตามก็เป็นพยานครับ 자, 그러면 이 자격을 갖춘 제자들에게 예수님이 하셨던 말씀이 있어요. งั้นก็จะมีสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้แก่เหล่าสาวกที่อยู่ในคุณสมบัตินี้ 사도행전 1장 4절부터 보면요. ถ้าเราดูตั้งแต่กิจการบทที่1ข้อ4นะครับ 예루살렘을 떠나지 말고 아버지께서 약속하신 걸 พระองค์ 기다리래요. ตรัสกับสาวกแบบนี้ครับว่าอย่าออกจากกรุงเยรูซาเล็มแต่ให้รอคอยรับตามพระสัญญาของพระบิดา ซึ่งพวกท่านได้ยินจากเรา 기다리고 있으면 몇 날이 못 돼서 성령으로 세례를 받을 거래요. อีกไม่นานจะได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้รับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 말씀을 붙잡고 기다리고 있으면 성령이 임할 거래요. ยึดจับพระวจนะอธิษฐานและรอคอยจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 1장 8절에 그리고 뭐예요? 성령이 너희에게 임하시고 나면 너희가 권능을 받고 땅 끝까지 증인될 거야. และเหมือนกับในบทที่1ข้อ8ครับเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก
이게 예수님이 말씀하신 증인의 นี่ 조건이었어요. คือเงื่อนไขของการเป็นพยานที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสไว้ครับ 말씀 그대로 말씀에 순종하며 기다리는 것. เชื่อฟังพระวจนะและทำตามพระวจนะและรอคอย 그리고 성령의 충만함을 힘입는 것. และรับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그러면 증인이 될 거래요. และหลังจากนั้นจะเป็นพยาน 약간 자동적으로 딱딱딱이에요. มันจะเป็นออโต้ครับแบบว่าเชื่อมต่อไป 말씀을 믿고 เชื่อพระวจ 기다려봐. นะรอคอย 그러면 성령의 충만함을 입을 และ 거야. จะรับการเต็มล้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그러면 증인 될 거야. และจะเป็นพยาน 자, 그러면 우리가 해야 되는 증인으로서의 첫 번째 순서는 뭐예요? งั้นลำดับแรกของการเป็นพยานเราต้องทำอะไรล่ะครับ 말씀에 그대로 믿음으로 반응하며 기다리는 거예요. ตอบสนองพระวจนะด้วยความเชื่อและรอคอยครับ 이 사도행전 1장 8절 말씀 이후에 9절부터 11절까지 보면 예수님이 승천하세요. และหลังจากกิจการบทที่1ข้อ9เป็นต้นไปนะครับพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ 근데 이 예수님의 승천을 제자들의 입장에서 조금 생각해 보면요. งั้นถ้าเรามาดูในมุมของสาวกนะครับที่เห็นพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ย 충격과 당황과 공포였을 거라고 생각해요. ส่วนตัวอาจารย์คิดว่ามันจะคงจะเป็นเรื่องน่าช็อกน่าตกตะลึงน่ากลัวแล้วก็ทำตัวไม่ถูก 사실 예수님이 십자가의 고난과 부활에 대한 건 3번, 4번 계속 제자들에게 말씀을 하셨거든요. เพราะว่าเหตุการณ์ที่พระองค์จะทรงตึงบนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายเนี่ยพระองค์ทรงตัดกับสาวกประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ 말씀을 하셨음에도 불구하고 막상 예수님이 십자가에 딱 못 박히시니까 제자들 뿔뿔이 다 แต่ 사라졌어요. ถึงแม้ว่าพระองค์จะทรงตัดแล้วแต่เมื่อพระองค์ทรงตึงบนไม้กางเขนจริงๆ สาวกก็จะกระจายออกไปครับ 심지어 요한복음 21장에 보면요. ถ้าเราดูในยอห์นบทที่ 21 นะครับ 부활하신 예수님을 제자들이 만났어요. สาวกได้พบกับพระเยซูผู้ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย 의심하던 도마가 예수님의 못자국도 손에 만져보고 손으로 다 만져보고 예수님을 확인했어요. โทมัสที่อยากรู้อยากเห็นนะครับเขาก็เอามือแย่เข้าไปที่รูตะปูสีข้างทุกอย่างจับไปหมด 그러고도 요한복음 21장에 보면요. แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นถ้าเราดูในพระธรรมยอห์นบทที่ 21 นะครับ 고기 잡으러 가요. เขาก็ไปจับปลาเหมือนเดิมครับ 그 말은 그만큼 제자들이 예수님의 죽으심과 부활 자체가 충격과 무서움과 두려움의 상황이었다는 นั่นห 거예요. มายความว่าแค่การที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายเขาก็อยู่ท่ามกลางความหวาดกลัวและความหวาดระแวงแล้วครับ 예수님이 계속 이야기하셨던 건데. ทั้งที่พระเยซูตัดหลายรอบแล้ว 자, 그런데 แต่ว่า 사실 이 예수님이 승천하시는 건요. การที่พระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นะครับ 예수님 제자들에게 한 번도 구체적으로 이야기하신 적이 พระอง 없어요. ค์ไม่เคยตัดกับสาวกเลยครับอย่างลงรายละเอียด 3번이나 말하셨을 때도 무서워했던 제자들인데 แม้กระทั่งพระองค์ทรงตัดถึงการที่พระองค์จะสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนและเป็นขึ้นมาจากความตายถึง3 ครั้งให้กับสาวกยังกลัวเลย 한 번도 직접 말하신 적 없었던 그 상황이 지금 눈앞에 펼쳐진 ส 거죠. ถานการณ์ที่พระองค์ไม่เคยตัดนั้นได้เกิดขึ้นต่อหน้าพวกเขา 제가 만약 제자들이었으면 저는 이 상황이 훨씬 더 무서웠을 것 같아요. ถ้าอาจารย์เป็นคนในยุคนั้นนะครับเหตุการณ์ที่พระองค์เสด็จขึ้นไปเนี่ยน่ากลัวกว่าตอนที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย 사도행전 1장 6절에서 제자들이 이때까지도 물어보고 있었던 게 예수님 이제 우리 이스라엘 나라 회복시키시는 거죠? 라고 물어봐요. เพราะว่าสิ่งที่สาวกถามแม้จนถึงกิจการบทที่1ข้อ6นะครับสาวกถามกับพระเยซูว่า 자기들의 희망과 소망이거든요. ที่เยรูซาเล็มนั้นจะได้รับการลื้อฟื้นใช่ไหมแต่เขาก็ยังคงพูดถึงแต่ความหวังที่พวกเขาต้องการอยู่ครับ 예수님이 이제 완전히 우리 나라를 회복시키실 거야. ว่าพระเยซูจะทรงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของเราลื้อฟื้น 그런 꿈을 꾸고 있었던 사람들에게는 สำหรับคนที่มีความฝันแบบนี้นะครับ 당황스럽죠. เขาก็คงจะตื่นตระหนก 어디 가세요, 예수님? ว่าพระองค์ไปไหน 왜 가세요? ไปทำไม 사라지셨어요. แล้วพระองค์ก็เสด็จขึ้นไปครับ 그런데 그 이후에 12절부터 14절까지 보면요. แต่ถ้าเราดูตั้งแต่บทข้อที่12ถึง14เป็นต้นไปนะครับ 그 당황스러웠을 예수님의 승천 이후에 그래도 예수님의 말씀을 기억하고 예루살렘을 떠나지 않고
마가의 다락방에 올라가 모인 사람들의 이야기가 나와요. ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเหตุการณ์ที่เขาจะต้องตื่นตระหนกแล้วน่ากลัวอย่างที่พระเยซูเสด็จขึ้นไปแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็ยังมีสาวก120 คนที่จำในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับพวกเขาไว้อยู่ 그리고 그곳에 모여서 그 사람들이 뭐 해요? แล้วเขารวมตัวกันและทำอะไรครับ 오로지 기도에 힘썼대요. เขาอธิษฐานครับ 예수님이 하신 말씀 그대로 순종하면서 예루살렘을 떠나지 เขา 않았어요. เชื่อฟังตามที่พระเยซูทรงตรัสครับว่าอย่าออกจากกรุงเยรูซาเล็ม 기다렸어요. เขารอคอยครับ 무엇 하면서요? รอคอยด้วยอะไรครับ 오직 기도하면서요. ด้วยการอธิษฐาน 15절에 이렇게 모인 사람의 숫자가 약 120명 정도 됐다라고 말해요. ข้อที่12นะครับเขียนไว้ว่ามีคนรวมตัวกันนี้120 คน 예수님이 십자가에 못 박히시고 죽으시고 그 순간에 남아있던 사람의 숫자는요, 채 5명도 되지 않았어요. ทุกท่านครับในตอนที่พระองค์ทรงตึงบนไม้กางเขนนะครับมีคนเหลืออยู่ไม่ถึง5 คน 그런데 어떻게 보면 더 갑작스러웠던 그 승천하신 예수님 이후에 남은 사람의 숫자가 몇 명이요? และหลังจากที่พระเยซูเสด็จขึ้นไปสู่สวรรค์มีคนเหลือกี่คนครับ 120명이요. 120 คน 엄청난 성장이에요. เป็นการเติบโตที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ 근데 또 한편으로 보면요, แต่ถ้าเราดูในอีกมุมหนึ่งนะครับ 고린도전서 15장 6절에 사도 바울이 이야기해요. ถ้าเราดูในพระธรรม1 โครินธ์บทที่15นะครับอัครทูตเปาโลได้พูดแบบนี้ครับ 부활하신 예수님을 만난 사람은 한 500명 정도 제자가 된대요. ว่ามีสาวกประมาณ500 คนที่ได้เจอกับพระเยซูหลังจากที่พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย 근데 지금 마가의 다락방에 모인 사람은 몇 แล้ว 명이요? คนที่รวมตัวกันในห้องแชมเบอร์มาลาโกมีกี่คนครับ 120명 정도 된대요. แค่120 คน 380명은 어디 갔을까요? 380 คนไปไหนครับ 이 380명이 어떻게 보면 현실적인 사람들이에요. ถ้าดูในมุมหนึ่งนะครับ380 คนเนี่ยเป็นคนที่มองเห็นความจริงชัดเจนนะครับ 어떻게 보면 이성적이고 상식적인 เขาเป็น 사람들이에요. คนที่มี common sense เขาเป็นคนที่มองเห็น 또 예수님 사라지셨잖아요. อยู่ๆพระเยซูก็หายตัวไป 심지어 뭐 따로 예고도 없이 แล้วพระองค์ไม่ได้บอกอะไรล่วงหน้าด้วย 그냥 갑자기 พระอง 사라지셨잖아요. ค์ก็หายไป 그러면 자기 살 길을 찾아가는 게 งั้นการที่เขาไปหาวิธีที่เขาจะอยู่รอดต่อไป 네, 충분히 상식적이에요. มันเป็นสิ่งที่ make sense จริงๆครับ 어떻게 보면 이 따로 모여 있는 120명이 비상식적이고 비이성적이에요. ถ้าดูในอีกมุมหนึ่งนะครับ120 คนที่รวมตัวกันอยู่นั้นเป็นอาจจะดูเหมือนเป็นคนเพ้อฝันก็ได้ครับ 그 120명은 뭐 하고 있어요? 120 คนนั้นทำอะไรอยู่ครับ 모여서 오직 뭐 รว 한다고요? มตัวกันและทำอะไรนะครับ 기도해요. ใช้ 언제까지? ใช้เวลาในการอธิษฐานครับจนถึงเมื่อไหร่ 언제까지 하고 있을 건데 แล้วจะทำจนถึงเมื่อไหร่ครับ 자기들도 몰라요. แม้กระทั่งคนที่เขาอธิษฐานอยู่ 그냥 เขาไม่รู้ครับ 예수님이 말씀하신 대로 아버지가 약속하신 그대로 기다려라. แต่เขาแค่รอคอยตามที่พระเยซูทรงตรัสไว้ 그 이야기하신 예수님은 어디 가셨는데? แล้วพระเยซูที่ตรัสแบบนั้นไปไหน 하늘로 올라가셨어요. ไปสู่สวรรค์แล้วครับ 너네 뭘 믿는 거야? แล้วคุณเชื่ออะไร 근데 이 사람들은 뭘 믿어요? แล้วพวกเขาเชื่ออะไรครับ 아니 그 모든 증거 되신 예수님의 말씀을 그냥 믿는 거예요. เขาเชื่อในพระเยซูพระวจนะที่พระเยซูทรงตรัสเพราะพระองค์ทรงเป็นหลักฐาน 바보 같은 이야기죠. เป็นคำพูดที่ดูฟังแล้วดูโง่ไหมครับ 그런데 그 바보 같은 사람들을 어떻게 보면 그 바보 같음 자체가 곧 뭐의 모습이에요? แล้วไอการกระทำที่ดูเหมือนเป็นคนโง่มันเชื่อมไปสู่อะไรครับ 증인으로 서는 모습이었던 มัน 거예요. คือสภาพที่ยืนขึ้นเป็นพยานครับ 바보같이 뭐 하는 거야? ว่าทำอะไรเหมือนคนบ้าเลย 약속하신 말씀대로 기다리는 거야. รอคอยพระวจนะที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ 바보같이 뭐 하는 거야? ทำอะไรเหมือนคนโง่เลย 이 말씀 붙잡고 기도하면서 기다리는 거야. ยึดจับพระวจนะและอธิษฐานรอคอย 그게 유일한 차이점이었어요. นั่นคือความแตกต่างครับ 사라진 380명과 남아있는 120명. ของคน380 คนกับ120 คนที่รอคอย 그리고 남아있는 그 120명에게 사도행전 2장에 드디어 응답이 시작돼요. แล้วในกิจการบทที่2คำตอบได้เกิดขึ้นกับ120 คนนั้นครับ 오순절 날에 이들에게 성령이
임하신 거죠. ในวันเพนทคอสพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือพวกเขา 사도행전 2장 4절에 이렇게 기록되어 ใน 있어요. บทที่2ข้อ4นะครับบันทึกไว้แบบนี้ครับ 그들이 다 성령의 충만함을 받았대요. พวกเขาทั้งหมดก็เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그리고 성령이 말하게 하셨대요. และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงให้พูดครับ 심지어 그래서 각자 다른 언어로 말하기 시작해요. และเริ่มพูดในภาษาที่แตกต่างกันครับ 15개 나라의 에서 모인 유대인들이 있는데 그들이 듣기에 각자 자기 나라의 말들이 들리는 거죠. มีคนยิวที่มาจาก15ประเทศ15ประเทศรวมตัวกัน และเขาก็ได้ยินเป็นภาษาของเขาครับ 근데 이 이야기 하는 사람들을 찾아보니까 다들 누구예요? แล้วพอเขามองดูคนที่พูดเรื่องราวเหล่านี้เขาเหล่านั้นคือใครครับ 예전에 예수를 따라다닌다고 했던 그 갈릴리 출신 사람들이 คือเหล่า 대부분이에요. คนกาลิลีที่ตามพระเยซูครับ 다혈질이고요. เป็นคนเลือดร้อน 뭐 제대로 똑바로 아는 것도 잘 없어 ควา 보이고요. มรู้ก็ไม่มี 어설프고 멍청해 보이기 그지없는 그 เหล่าคน 사람들이었는데 เหล่านั้นที่ดูเหมือนคนบ้าและคนโง่ 그 사람들이 지금 외국어를 하는 거죠. คนเหล่านั้นกำลังพูดภาษาต่างประเทศอยู่ครับ 그것도 각자 다른 나라의 และ 말들을요. แต่ละคนก็พูดในภาษาที่แตกต่างกัน 이 사람들이 언제 이 우리나라 말들을 배웠지? แล้วคนเหล่านี้มาเรียนรู้ภาษาเราตอนไหน 신기할 수밖에 없죠. เขาก็คงต้องแปลกประหลาดใจถูกไหมครับ 오죽하면 이 사람들 술 취해서 그러나라는 이야기를 해요. ถึงขนาดที่พูดว่าพวกเขาเมาเหล้าองุ่นใหม่ 그 말도 참 웃긴 มัน 말인데요. ก็เป็นคำพูดที่ตลกเหมือนกันนะครับ 술 취해서 다른 나라 말이 나올 수 있다면 ว่าถ้าเมาแล้วพูดภาษาประเทศอื่นได้ ก็คง 저도 이번 일주일 그런 술을 좀 먹어보고 อาจารย์ก็ค 싶습니다. งจะกินเหล้าแบบนั้นในสัปดาห์นี้เพื่อที่จะพูดภาษาไทยได้ 태국어는 저는 단 하나도 잘 모르겠더라고요. อาจารย์ไม่สามารถเข้าใจได้แม้กระทั่งหนึ่งของประเทศไทยครับ 그럼 영어는 잘하느냐 그것도 แล้ว 아니에요. หมายความว่าภาษาอังกฤษพูดได้เก่งไหมอ๋อไม่เหมือนกันครับ 저는 사실 한국말도 잘 못해요. เอาเข้าจริงๆอาจารย์พูดเกาหลีก็ยังไม่ค่อยถูกเลยครับ 표준어라고 이야기하는 한국어요. ภาษาเกาหลีที่เรียกว่าพื้นฐานหรือมาตรฐานนะครับ 시골 살아서 사투리가 굉장히 เพราะว่า 심하거든요. อาจารย์เป็นคนต่างจังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นจะพูดภาษาถิ่นค่อนข้างแรง 그런 제가 외국어를 할 수 있는 진짜 이런 술이 있다면 แล้วถ้ามันมีเหล้านั้นที่ทำให้สามารถเมาแล้วพูดภาษาอื่นได้ 이번 주 정말 말씀을 준비하면서도 สัปดาห์ 이런 술이 하나님 있다면 อาจารย์ก็เตรียมพระวจนะแล้วก็คิดแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า พระเจ้าถ้ามีเหล้าแบบนี้ก็คงจะดี 아니면 하나님 저도 성령 충만함 속에서 이렇게 은혜를 조금 주시면 หรือถ้าไม่มีก็ขอพระคุณที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบนี้ 금요일에 잠시 이렇게 지하철을 타고 밖에를 움직여 봤어요. วันศุกร์อาจารย์นั่ง BTS นะครับแล้วก็เคลื่อนย้าย 간절히 기도하면서 갔어요. โดยที่อธิษฐานด้วยสุดจิตสุดใจมาก 하나님 나에게 성령의 충만함을 ว่า 주셔서 พระเจ้าขอการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 태국어가 터져 나오게 ที่ 해주시고 จะพูดภาษาไทยออกมาได้ 응답 안 해주시더라고요. แต่พระเจ้าไม่ตอบนะครับ 그런데 사실 진짜 놀라운 건 แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจจริงๆนะครับไม่ใช่เรื่องนี้ 사람들이 15개 나라의 말을 하고 있는 게 그것도 놀랍지만 그거보다 더 놀라운 게 สิ่ง 있어요. ที่น่าตกใจไม่ใช่การที่เขาสามารถพูดใน15ภาษาได้ครับ 2장 14절부터 보면요. เพราะถ้าเราดูตั้งแต่บทที่2ข้อ14เป็นต้นไปนะครับ 베드로가 나와서 사람들 앞에 담대하게 이야기하기 시작해요. เปโตรเริ่มออกมาพูดอย่างมั่นอกมั่นใจต่อหน้าผู้คนครับ 저는 사실 이게 더 จ 놀라워요. ริงๆอาจารย์รู้สึกว่าสิ่งนี้น่าตกใจมากกว่า 불과 50일 전에 베드로는 어떤 แค่ 사람이었어요? 50วันที่แล้วนะครับเปโตรเป็นคนยังไงครับ 사람들 모여 있는 곳에서 조그만 여종 하나가 당신 예수랑 같이 다니던 사람 아니야? เขา 그 질문 하나 했어요. เขาเจอเด็กสาวคนหนึ่งที่พูดว่าคุณตามพระเยซูเนี่ยประโยคนี้ประโยคเดียว 그거에 두려워서 เขา 예수님을 หวาดกลัว 부인하고 และปฏิเสธพระเยซู 그 예수를 알면 내가 저주를 받을 것이다 라고까지 막 이야기하면서 그렇게 도망쳤던 겁쟁인데요. แล้วเป็นคนที่ขี้กลัวถึงขนาดนั้นครับถึงขั้นสาปแช่งและก็วิ่งหนี 50일 만에 무슨 일이 일어난 거죠? แค่50วันผ่านไปครับเกิดอะไรขึ้นครับ 어떻게 사람이 이렇게 바뀌었죠? คนมันเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เลยครับ 너무 당당하게 예수가 그리스도 되심을 쭉
증거하고 있는 게 증언하고 있는 게 사도행전 2장에서의 베드로 모습이에요. เนื้อหาและภาพโพสต์ภาพที่เกิดขึ้นของเปโตรในกิจการบทที่ 2 คือเขาพูดอย่างมั่นอกมั่นใจและอย่างหนักแน่นว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ 네, 오늘 저희가 읽은 본문 29절 앞에 보면요. ถ้าเราดูเนื้อหาก่อนที่เราอ่านในพระธรรมหลักในวันนี้นะครับ 베드로가 무려 2번이나 구약 성경의 말씀을 인용해서 이야기해요. เปโตรพูดโดยอ้างอิงถึงพระวจนะในพระคัมภีร์เดิมถึง2 ครั้งครับ 베드로가 말씀을 구약 성경의 말씀을 인용해서 이야기한다는 게 얼마나 놀라운 일인지 잘 감이 안 오시죠? ทุกท่านอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกใช่ไหมครับว่าเปโตรใช้เนื้อหาในพระคัมภีร์เดิมในการอ้างอิงในการพูด 베드로는 사실 이 율법적인 그런 영역, 지식적인 영역, 학문적인 영역과는 조금도 상관이 없었던 사람이에요. เปโตรเป็นคนที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าการเรียนการสอนหรือการศึกษาเลยแม้แต่น้อยครับ 그저 거칠고 불같고 급한 사람일 เขา 뿐이에요. เป็นคนใจร้อนรุนแรง 그런 베드로가 แต่เปโตรที่เป็นแบบนั้น 구약 선지자의 말씀을 인용해서 이야기한다. กับกำลังพูดโดยอ้างอิงถึงสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะในพระคัมภีร์เดิมได้กล่าวเอาไว้ 이 사람 베드로 아니에요. นั่นหมายความว่าคนนี้ไม่ใช่เปโตรครับ 베드로는 이럴 수 เป 없어요. โตรไม่สามารถเป็นแบบนี้ได้ 베드로가 할 수 없는 일을 지금 하고 นั่นหมาย 있어요. ความว่าเปโตรกำลังทำในสิ่งที่ตัวเองไม่สามารถทำได้อยู่ 그 겁만던 베드로가 앞에 나와서 이야기하는 것도 เป 놀라운데 โตรที่ขี้กลัวออกมาพูดต่อหน้าผู้คนเยอะก็น่าตกใจแล้ว 요엘 선지자의 이야기와 시편의 말씀들을 인용해서 이야기한다. สิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นคือการที่เอาสิ่งที่ผู้เผยพระวจนะโยเอลได้พูดไว้และพระวจนะในสดุดีออกมาอ้างอิงมาพูด 다른 사람이에요. นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนละคนเลยครับ 아, 이 베드로의 다름은 그러면 어디서 온 거죠? นั้นความแตกต่างของเปโตรนี้มาจากอะไรล่ะครับ 사도행전 2장 4절 아까 말씀드렸는데요. ในกิจการบทที่ 2 ข้อ 4 성령의 충만함을 받고 성령이 말하게 하셨대요. เขารับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงให้เขาพูดครับ 증인으로 서는 가장 중요한 키는 결국 뭐예요? กุญแจหลักที่จะยืนเป็นพยานคืออะไรครับ 성령의 충만함을 입는 거예요. คือการรับการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 성령이 말하게 하시는 거예요. และการให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้พูดครับ 나의 것을 전하는 게 아니에요. ไม่ได้ถ่ายทอดสิ่งที่เป็นของฉันครับ 그냥 온전히 성령이 말하게 하심을 따라갈 때 가능한 상황이에요. แต่ตามในสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงให้เราพูดครับ 성령의 충만함이라는 건 การ 무엇입니까? เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นมันหมายความว่าอะไรครับทุกท่าน 성령으로 충만해요. การเต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 그 말을 반대로 돌리면요. งั้นถ้าเราพูดแบบกลับกันนะครับ 나의 것은 없다라는 거예요. มันหมายความว่าไม่มีสิ่งที่เป็นของฉันครับ 100% 성령이에요. คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ 100% 0% 나예요. และ 0% คือตัวฉันครับ 성령으로 가득해서 성령이 이끄시고 성령이 말하게 하시는 상황. เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงนำและพระองค์ทรงตัดให้ทรงทำให้เราพูดนั่นแหละครับคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น 저는 이 성령 충만이라는 걸 생각할 때 제일 많이 떠올리는 구절이 에스겔 47장 말씀이에요. เวลาอาจารย์นึกถึงคำว่าการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับสิ่งที่อาจารย์จะนึกถึงบ่อยที่สุดคือพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 47 ครับ 에스겔 47장 1절부터 5절에 보면 ถ้าเราดูตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะครับ 성전에서 흘러나오는 물의 환상이 보여져요. เป็นนิมิตถึงน้ำที่เข้ามาไหลออกมาจากธรณีประตูพระนิเวศครับ 그 물이 처음에는 발목에 차요. น้ำนี้นะครับตอนแรกเนี่ยจะ 조금 ขึ้นมาถึงแค่ตาตุ่ม 지나서는 무릎에 차고 허리에 สักพัก 차요. หนึ่งก็ถึงเข่าและถึงเอว 그러더니 건널 수 없을 만큼 완전히 차오른 강이 돼요. แล้วสุดท้ายน้ำขึ้นจนกลายเป็นแม่น้ำที่เราไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ครับ 저는 성령 충만을 이해하는데 이 그림이 너무 저한테는 딱 ส่ 어울리더라고요. วนตัวอาจารย์เข้าใจคำว่าการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์แบบนี้เลยครับ 물에서 막 이렇게 놀다 보면요. ถ้าเราเคยเล่นน้ำนะครับ 그냥 발목이나 무릎 정도 있을 때는 거기서 막 이렇게 장난도 하고 ถ้าอยู่แค่ตาตุ่มหรือเข่า 내 เนี่ย 하고 싶은 대로 다 할 수 เรา 있어요. สามารถทำตามที่เราอยากทำได้ 허리쯤 오면 어떠죠? ถ้ามาถึงเอวเราจะรู้สึกยังไงครับ 조금 힘들긴 해도 그래도
เหนื่อยนิดนึง 움직여져요. แต่ก็ยังคงขยับตามใจตัวเองได้อยู่ 그런데 그 물이 나를 완전히 덮을 만큼 깊은 물이 돼버리면요. ถ้าน้ำนั้นกลายเป็นน้ำลึกที่มิดหัวเราไปเลยแหละครับ 수영을 잘하시는 분들은 조금 괜찮을지 คน 몰라요. ที่ว่ายน้ำเป็นก็คงจะสบายขึ้นมานิดหนึ่ง 근데 수영장이 아니라 험한 파도가 치는 바다 한가운데가 돼버리면요. แต่ถ้ามันไม่ใช่สระน้ำแต่เป็นทะเลกลางทะเลแหละครับ 그때부터는 생존의 ตอน 문제가 ตอน 되죠. นั้นมันจะเป็นปัญหาของความเป็นความตาย 내가 이 물살과 이 파도를 이겨낼 수 없어요. เพราะเราไม่สามารถเอาชนะคลื่นได้ครับ 그저 뭘 빌어야 돼요? งั้นเราต้องขออะไรครับ 이 파도가 나를 땅으로 밀어내줄 수 있기를. ขอแค่ให้คลื่นนี้พัดเราเข้าสู่ชายฝั่ง 내 의지로 할 수 있는 게 아무것도 없어요. ไม่มีอะไรที่ทำได้ตามความต้องการของเราเลยแม้แต่น้อย 심지어는 숨조차도 제대로 쉬기 어려울 수 หาย 있어요. ใจยังหายใจไม่ค่อยได้เลยครับ 그저 모든 게 다 뭐에 맡겨져요? ทุกอย่างถูกฝากไว้กับอะไรครับ 이 물살의 의지, 방향, 흐름에 ถู 맡겨져요. กฝากไว้กับทิศทางของคลื่นนี้ 조금 극단적이지만 저는 제가 이해하고 그리는 성령 충만의 그림이 그래요. อาจจะดูแบบรุนแรงไปนิดนึงนะครับ แต่ว่านี่คือภาพของการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาจารย์เข้าใจครับ 우리가 인생을 살아가는데 거의 대부분의 순간 그렇게 있어요. เราใช้ชีวิตในโลกแล้วส่วนใหญ่ชีวิตเราก็เป็นแบบนั้นครับ 내 의지, 내 계획, 내 판단, 내 경험. ตามความคิดตามการตัดสินใจตามแผนการตามระดับของเรา 내 인생을 살아가는 내 인생의 주인이 누구니까요? การดำเนินชีวิตของเราเจ้าของชีวิตเราอยู่กับใครครับ 나니까요. อยู่ที่เรา 지금 시대를 아우르는 꿰뚫고 있는 가장 핵심의 키워드잖아요. มันคือกุญแจหลักที่บ่งบอกถึงยุคสมัยนี้ชัดเจนถูกไหมครับ 세상의 문화와 정치와 경제 많은 것들의 흐름을 꿰뚫고 있는 하나의 키가 그거잖아요. กุญแจหลักที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมเศรษฐกิจการเมืองทุกสิ่งทุกอย่างในยุคสมัยนี้ 너는 소중해. คือคุณเป็นคนที่สำคัญ 너는 중요해. คุณเป็นคนที่สำคัญ 너는 มาก 특별해. คุณนั้นพิเศษ 넌 뭐든지 할 수 คุณ 있어. สามารถทำได้ทุก 너의 가치는 정말 중요해. คุณค่าของคุณนั้นมีมูลค่ามหาศาล 너무 정말 맞는 มัน 말이거든요. เป็นคำพูดที่ถูกนะครับ 정말 필요한 มัน 말이거든요. เป็นคำพูดที่จำเป็นนะครับ 그런데 그 말이 어디에도 똑같이 적용되기 시작하냐면요. 하나님과의 관계에서도 적용되기 แต่ 시작해요. คำพูดนี้มันกลับถูกใช้กับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้าด้วยครับ 하나님과의 관계에 있어서 그건 사실 가장 치명적인 이야기예요. นี่เป็นคำพูดที่รุนแรงมากที่สุดต่อหน้าพระเจ้า 나 중요한 거 맞아요. ว่าใช่ครับเราสำคัญ 나 소중한 거 ตอน 맞고요. เราสำคัญใช่ครับ 그런데 내 인생의 주인이 나는 아니에요. แต่ว่าเจ้าของชีวิตเราไม่ใช่ตัวเรานะครับ 네 인생 네 거야. ชีวิตของคุณต้องเป็นของคุณสิ 이 세상 다 네가 네 마음 먹은 대로 할 수 โล 있어. กนี้คุณสามารถทำตามใจคุณได้ 그게 지금 시대를 아우르는 문화의 키워드예요. นี่คือคีย์เวิร์ดที่บ่งบอกถึงวัฒนธรรมในยุคนี้ 그런데 그 말 그대로가 말 하나도 틀리지 않고 똑같이 선포되었던 순간이 있어요. แต่มันมีช่วงเวลาหนึ่งครับที่คำพูดนี้ถูกเป่าประกาศเหมือนกัน 창세기 3장의 선악과 앞에서요. คือต่อหน้าผลแห่งการรู้ดีรู้ชั่วในปฐมกาลบทที่ 3 ครับ 뱀이 하와에게 했던 이야기예요. คือสิ่งที่งูนั้นได้พูดกับเอวาไป 네가 하나님처럼 되면 되지. ว่าเธอ 왜 하나님 눈치 보면서 ไป 사는데? นั่งมองดูพระเจ้าทำไม 네가 하나님처럼 될까봐 무서워서 그러는 거지. ว่ากลัวใช่ไหมว่าจะเป็นเหมือนพระเจ้า 그거 먹고 하나님 눈치 보지 말고 กินแล้วไม่ต้องแคร์พระเจ้า 네 인생의 주인으로 살아. ใช้ชีวิตตามใจตัวเอง 그게 창세기 3장이었잖아요. นั่นแหละครับคือปฐมกาลบทที่ 하나님과의 관계를 완벽하게 무너뜨리던 하나예요. 3 คือหนึ่งสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านั้นถูกทำลาย 누가 주인이에요? ใครเป็นเจ้าของครับ 하나님이 주인입니까? มีพระเจ้าเป็นเจ้าของเหรอครั 내가 หรือ 주인입니까? เราเป็นเจ้าของตัวเรา 별거 아닌 것 같은데 เราอาจจะดูเหมือนว่ามัน 사실 ไม่มีอะไรพิเศษ 이게 전부예요. แต่จริงๆแล้วอันนี้คือทุกสิ่งครับ 우리가 인생을 살아가면서 매 순간 우리에게 찾아오는 가장 큰 함정이기도 해요. นี่คือกับดักที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตของเรา 여러분의 인생의 주인 누구예요? ว่าเจ้าของชีวิตเราเป็นใครครับทุกท่าน 여러분이세요? มีทุกท่านเป็นเจ้าของเหรอครับ
여러분들이 판단하고 결정하고 계획한 대로 여러분들의 인생의 모든 걸 다 주관해 가실 수 있으세요? แล้วชีวิตของเราสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามแผนการที่เราวางไว้ตามการตัดสินใจและตามระดับของเราจริงเหรอครับ 성경은 분명하게 말해요. พระคัมภีร์พูดอย่างชัดเจนนะครับ 하나님이 주인이시라고요. ว่าพระเจ้าทรงเป็นเจ้าของ 하나님이 모든 것들을 계획하고 인도하시고 책임까지 지실 พระเจ้า 거라고요. ทรงวางแผนทรงนำและทรงรับผิดชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงทำไว้ 그 모든 걸 이룰 수 있도록 만들어준 키가 누구예요? แล้วกุญแจหลักที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เกิดผลคืออะไรครับ 예수 그리스도예요. คือพระเยซูคริสต์ครับ 사단에게 속아서 내가 주인인 것처럼 그렇게 착각하면서 멸망의 길로 끌려가고 있던 우리를 เราที่ถูกจูงไปสู่ทางแห่งความพินาศ 예수 그리스도께서 완전히 구원해 주시고 하나님의 자녀로 삼아 주신 พระ 거예요. เยซูคริสต์ทรงให้ความรอดกับเราและให้เราเป็นลูกของพระเจ้า 우리는 이 예수 그리스도를 증거할 수 있으면 돼요. เราแค่เป็นพยานถึงพระเยซูคริสต์ผู้นี้ก็พอครับ 오늘 사도행전 2장 본문에서 베드로가 하고 있는 게 그거예요. นั่นคือสิ่งที่เปโตรกำลังทำอยู่ในพระธรรมกิจการบทที่2ครับ 다윗을 통해서 이야기하고 있어요. กำลังพูดด้วยผ่านดาวิดนะครับ 그런데 다윗도 죽었어요. แต่ว่าดาวิดก็ตายไปแล้ว 다윗의 묘가 있어요. ดาวิดก็มีโลงศพของเขา 그런데 하나님이 그 중에서 그 다윗의 자손 혈통으로 오신 이 중에서 유일하게 이 죽음에서 벗어난 존재를 만들어 내셨다라는 걸 이야기하는 แต่ 거예요. กำลังพูดถึงครับว่าโดยผ่านบรรดาเหล่าลูกหลานของดาวิดนั้นพระเจ้าจะทรงทำให้ผู้หนึ่งอยู่เหนือความตาย 죽음으로 끝난 인생이 아니라 부활하신 인생이요. ไม่ใช่ชีวิตที่จบลงไปด้วยความตายแต่เป็นชีวิตที่อยู่ในการเป็นขึ้นมาจากความตาย 그 부활을 누가 해내게 하셨다고요? แล้วใครเป็นผู้ทำให้เกิดสิ่งนี้ครับ 하나님이 하셨대요. พระเจ้าครับ 그리고 32절에 베드로의 고백이에요. 우리가 다 이 일의 증인이로다. และในข้อที่32ครับเราเป็นสักขีพยานของเรื่องนี้ 죄의 문제로 죽을 수밖에 없었던 우리를 대신해서 เราที่จะต้องตายด้วยความบาป 죽으시고 พระองค์ทรงสิ้นพระชน 부활하셔서 ทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย 죄와 죽음과 사단의 모든 문제를 다 ทรง 해결하셨다. แก้ไขปัญหาของความตายความบาปและซาตาน 그분이 바로 그리스도로서의 일을 하신 예수다. และพระองค์คือพระเยซูผู้ทรงทำหน้าที่ของพระคริสต์ 내가 지금 말할 수 있는 건 สิ่งที่เรา 이 สามารถพูด 예수가 ได้ 그리스도시다라는 사실이다. คือความจริงที่ว่าพระเยซูผู้นี้แหละคือพระคริสต์ 그 모든 일들을 함께 본 증인으로 하나님이 우리를 세우신 거다라고 말하는 거예요. การงานเหล่านี้พระเจ้าทรงทำให้เราทุกคนเป็นสักขีพยานของเรื่องนี้ 이 모든 일을 베드로는 그저 증거하고 있는 거죠. นั่นหมายความว่าเปโตรกำลังเป็นพยานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นครับ 성령의 충만함 속에서 성령이 말하게 하심을 ท่ามกลาง 따라가면서 การท่ามกลางการเต็มล้นในพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำตามที่พระองค์ทรงให้เราตัด 방콕 예원교회 우리 모든 성도님들과 함께 하면서 여러분들이 이 말씀을 기억했으면 해요. ขอให้ทุกท่านจดจำถึงพระวจนะนี้ไว้ครับ 하나님이 여러분들을 증인으로 세우셨어요. ว่าพระเจ้าทรงให้เราเป็นพยานครับ 여러분들이 이 하나님 나라 일의 증인이에요. และเราจะเป็นพยานของการงานของแผ่นดินของพระเจ้า 무엇을 이야기해야 됩니까? เราจะต้องพูดอะไร 내가 이렇게 잘 산다. อ๋อเรากินดีอยู่ดีนะ 내가 이렇게 훌륭하다. โอ้ยเรายิ่งใหญ่นะ 내가 이렇게 열심히 เรา 한다. พยายามนะ 아니요. ไม่ครับ 여러분들의 것 말고요. ไม่เอาสิ่งที่เป็นของท่านเองครับ 우리에게 주신 증거를 증언하실 수 แต่ 있으면 ขอ 돼요. ให้เราเป็นพยานถึงหลักฐานที่พระเจ้ามอบให้กับเราครับ 죄로 인해 죽었던 우리를 대신해서 예수님이 죽으셨다. เราที่จะต้องตายด้วยความบาปและการละเมิดนั้นพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์แทนเรา 그리고 부활하시며 죄와 죽음과 사단의 권세 다 และทรง 깨뜨리셨다. เป็นขึ้นมาจากความตายทำลายของอำนาจของมารซาตานอำนาจของความบาปและอำนาจแห่งความ 그 예수 그리스도를 믿으면 누구나 하나님의 자녀가 และ 되어질 수 เมื่อ 있다. เชื่อในพระเยซูคริสต์ใครก็ตามก็จะเป็นลูกของพระเจ้า 이게 내가 증언하는 증거다. นั่นคือหลักฐานและพยานที่เรายืนอยู่ 이 증인으로 우리가 함께 설 수 있기를 และ 소망합니다. ขอคาดหวังนะครับที่เราจะยืนหยัดเป็นพยานนี้ร่วมกัน
방콕을 살리는 증인으로요. ให้เป็นพยานที่กอบกู้ประเทศไทย 태국을 살리는 กอบ 증인으로요. กู้กรุงเทพ 또 오늘 예배 전에 여쭤보니까 774 제가 궁금했거든요. 774นะครับก่อนนมัสการอาจารย์สงสัยว่า774คืออะไร 77개주 방콕 태국 전체를 살리는 증인으로요. ว่าขอให้เราจะเป็นพยานที่จะกอบกู้77จังหวัด 미얀마, 라오스, 캄보디아, 말레이시아 주변의 4개 나라 살리는 증인으로요. และเป็นพยานที่จะกอบกู้4ประเทศเพื่อนบ้าน 우리 뭐 베트남, 싱가포르 다 포함해서 이 인도차이나 반도 전체를 살리는 증인으로요. แล้วมากไปกว่านั้นขอให้เรากอบกู้ทั้งแผ่นอินโดไชน่าหรือก็คืออาเซียน 말레이시아 그리고 인도네시아, 중국, 인도 이 아시아 전체를 바라보면서 살리는 증인으로요. และมากไปกว่านั้นจะเป็นพยานที่จะกอบกู้ไปจนถึงทวีปเอเชีย 그리고 말씀하신 그대로 땅 끝까지 전 세계를 살리는 증인 우리 방콕예원교회 여러분들이 되기를 소망합니다. คาดหวังนะครับที่เราจะเป็นพยานไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกที่พระองค์ทรงตรัสไว้กับเรา 하나님 나라의 증거 되신 예수 그리스도를 전하는 증인으로 ขอให้เรา 각자의 현장에 우리가 함께 서기를 จะ 소망합니다. ยืนหยัดขึ้นเป็นพยานในทุ่งนาที่เราดำเนินชีวิตอยู่ 기도합니다. อธิษฐานด้วยกันครับ 살아계신 하나님, 하나님의 자녀로 우리를 하나님의 증인으로 세워주심에 감사를 ขอบ 드립니다. คุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้เรานั้นยืนหยัดขึ้นเป็นลูกของพระเจ้าและเป็นพยานของพระองค์ 하나님 나라의 완전한 증거 되신 예수 그리스도를 담대히 증언하는 증인으로 설 수 있도록 역사하여 ขอ 주시옵소서. พระองค์จะทรงทำการงานที่เราจะยืนหยัดขึ้นเป็นพยานถึงเรื่องราวขององค์พระเยซูคริสต์ 나의 것은 완전히 내려놓고 오직 성령으로 충만케 설 수 있도록 역사하여 ขอ 주시옵소서. พระองค์จะทรงทำการงานที่เราจะวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเราลงและอยู่ท่ามกลางการเต็มล้นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ 말씀에 믿음으로 반응하며 기도함으로 엎드리는 증인의 시작이 되어질 수 있도록 역사하여 ขอพระ 주시옵소서. องค์จะทรงทำการงานที่เราจะเริ่มต้นด้วยพระวจนะและรอคอยด้วยการอธิษฐาน 감사를 드립니다. 살아계신 주 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도합니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์